Did you know เนื่องในวันสงกรานต์นะครับให้พี่นามีสุขภาพกายใจที่ดีเป็นมิ่งเป็นขวัญของจ้อตลอดไปนานๆนะครับจริงใจป่ะเนี่ยจริงใจที่สุดเลยนะครับขอบคุณมากจ้ารักนะครับ Happy New Year นะจ๊ะนี่อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนครับHappy New Year ไงปีใหม่ไทยดินสอพองดินสอพองใช่ค่ะดินสอพองจะใช้เยอะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยแต่ทราบหรือเปล่าคะว่าดินสอพองที่เราใช้ปะหน้าแล้วเป็นขาวๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ยมันคืออะไรทำมาจากอะไรเยอะไปหรือเปล่าไม่เยอะหรอกหล่อแล้ว Did you knowอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนเพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ Did you know? ดินสอพองเป็นของคู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณคนไทยสมัยก่อนนิยมนำมาทำเป็นแป้งทาตัวเพื่อคลายร้อนโดยใช้ผสมกับน้ำอบที่สำคัญคือนิยมนำมาปะเล่นกันในเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันดินสอพองทำมาจากอะไรแล้วทำไมเราถึงเรียกมันว่าดินสอพองดินสอพองมาจากคำว่าดินผสมกับคำว่าสอซึ่งเป็นภาษาคแมร์แปลว่าขาวหรืออาจจะหมายถึงวัสดุเชื่อมซึ่งเป็นคำโบราณส่วนคำว่าพองก็มาจากคุณสมบัติของมันที่เมื่อถูกกับกรดจะทำปฏิกิริยาจนมีลักษณะเป็นฟองฟู่นั่นเองสังเกตได้เมื่อบีบมะนาวซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดลงไปดินสอพองจะเกิดการพองตัวขึ้นเป็นฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลอยตัวออกจากเนื้อดินคล้ายกับว่าดินกำลังพองตัวสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าดินสอพองก็คือโคลนหรือหินโคลนซึ่งมีส่วนประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตผสมอยู่ถึง80%หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดินมาลนอกจากใช้เล่นสงกรานต์แล้วดินสอพองยังมีประโยชน์อีกอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องของความสวยความงามโดยนำเอาดินสอพองมาพอกหน้ารักษาสิวหรือพอกตัวกันแดดอีกทั้งยังช่วยแก้ร้อนลดเหงื่อในอากาศร้อนได้ด้วยค่ะหรือถ้าเราไปสัมผัสกับพริกไม่ว่าจะเป็นการตำน้ำพริกหรือเก็บพริกแล้วมีอาการแสบร้อนความเย็นของดินสอพองผสมน้ำจะช่วยบรรเทาอาการได้เช่นกันค่ะอย่างไรก็ตามมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าดินสอพองที่พบทั่วไปในท้องตลาดซึ่งมีมากมายหลายแบบไม่ได้ผ่านการฉายรังสีฆ่าเชื้อดังนั้นเวลาใช้จึงควรระมัดระวังในการเล่นอย่าให้เข้าจมูกหรือปากเพื่อความปลอดภัยค่ะปีใหม่ไทยสงกรานต์ของเรานะคะเป็นประเพณีที่ดีงามเพราะฉะนั้นเวลาเล่นน้ำหรือว่าจะทาหน้าด้วยดินสอพองก็ให้มีกติกามารยาทนะคะเดี๋ยวครับจะทาแบบนี้ทาแบบนี้อย่าเข้าปากเข้าจมูกแล้วก็ทาด้วยความนิ่มนวลความรักแบบนี้นะคะมีเยอะแล้วบนหน้าพอแล้วพอละสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆค่ะเช่นเดียวกันนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นของท่านรักษากำลังกายกำลังใจให้ดีนะครับผมขอแค่นี้พอแล้วล่ะสวัสดีค่ะกราบลานะครับสวัสดีปีใหม่ครับจอไม่ต้องมาถ่ายพี่นะพี่จะไปธุระยะ